วัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพยากรณ์อากาศประจำช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคม 2567 นะครับก็กลับมาพบกับแอดมินรุดสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับท่านผู้ชมครับล่าสุดแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับจากเดิมที่มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะต้องเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือจะต้องสิ้นฤทธิ์ลงไปตั้งแต่วันที่ 20แต่จากการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับมวลอากาศเย็นในวันนี้ยังคงปกคลุมอยู่ทางบริเวณทางประเทศไทยตอนบนฉะนั้นหมายความว่าปริมาณของฝนชุดใหญ่ๆยังคงสามารถเกิดขึ้นได้ในบางแห่งอยู่นะครับยังคงตกลักษณะกระจายตัวบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ในวันนี้นะครับปริมาณของฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นบริเวณทางภาคใต้ได้ตลอดช่วงนะครับส่วนสาเหตุอะไรที่ทำให้ปริมาณของฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้บริเวณทางภาคใต้เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตกันนะครับสรุปนะครับในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันนี้มวลอากาศเย็นยังคงแผ่มาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางในขณะที่พอตกในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายนะครับความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนเนี่ยก็จะเข้ามาปกคลุมลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศหรือก็คือจะยังคงมีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นได้บริเวณทางประเทศไทยตอนบนในขณะที่กระแสของลมบนเริ่มส่งสัญญาณว่าจะเริ่มมีการแปรปรวนในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ปริมาณของฝนจะกลับมาลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้และจนถึงอีก7วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับฝากกดติดตามถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเริ่มต้นกันในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมนะครับเริ่มกันที่ในเรื่องของความเย็นในช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับในช่วงเช้าถึงสายเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ระลอกเนี้ยแผ่ลงมาปกคลุมตั้งแต่ช่วงวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาจนทำให้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนนะครับว่ามีพายุฤดูร้อนเนี่ยส่งผลกระทบกับบริเวณทางประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจากนั้นแน่นอนว่ามีพื้นที่หลายพื้นที่ปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากจากพายุฤดูร้อนนะครับก็แน่นอนว่าทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นหลายพื้นที่โดยตามที่เป็นข่าวที่ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยดูผ่านตามาก่อนนะครับก็คือแถวบริเวณทางชลบุรีแถวแหลมฉบังหรือว่าศรีราชาเนี่ยมีน้ำท่วมขังนะครับน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นตามที่ได้เป็นข่าวนะครับเนื่องจากว่าบริเวณทางภาคตะวันออกก่อนที่จะมีพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับเข้ามาปกคลุมตั้งแต่ช่วงวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็มีปริมาณของฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้แล้วจากอิทธิพลของกระแสของลมใต้ที่หอบเอาความชื้นเข้าไปปกคลุมทางภาคตะวันออกซึ่งจากการอัปเดตตามแบบจำลองใหม่ล่าสุดนะครับในช่วงเช้าของวันนี้จะเป็นช่วงเช้าวันสุดท้ายของความเย็นที่เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับสังเกตได้จากสเกลที่เป็นสีน้ำตาลนี่คือปริมาณของความเย็นที่เข้ามาแทรกซึมหรือเส้นไอโซบาร์นะครับตั้งแต่เส้น1,012นะถึงประมาณเส้น1,018นะครับที่เราดูกันอยู่นี้นะครับในช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมจากนั้นเมื่อเราทำการเคลื่อนเวลาดูต่อไปในช่วงเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าช่วงบ่ายถึงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าสเกลสีที่เป็นสีน้ำตาลปกคลุมทางประเทศไทยนะครับจะเปลี่ยนแล้วนะครับจะเป็นออกสีเขียวๆฟ้าๆนะครับนี่คือปริมาณของความร้อนชื้นก็เนื่องมาจากว่าความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนเนี่ยเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายลักษณะเช่นนี้นะครับกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลที่เป็นสีฟ้าก็คือกลุ่มฝนจะกระจายตัวปกคลุมได้ทั่วไทยวันนี้และถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตบริเวณทางภาคใต้เป็นไงครับวันนี้ปริมาณของกลุ่มฝนขยายพื้นที่หมายความว่าปริมาณของฝนเริ่มกลับมาบริเวณทางภาคใต้ได้ตลอดช่วงแล้วนะครับจากการที่มี
ทางประเทศไทยตอนบนเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเป็นพิเศษอีก1วันนะครับก็ยังคงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ปริมาณของฝนกลับมาเนื่องจากว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่21ก็คือวันนี้นะครับมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆเป็นต้นไปส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นเนี่ยก็จะเริ่มค่อยๆกลับมาบริเวณทางภาคใต้แต่เนื่องจากกระแสของลมบนระดับยอดเมฆสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป5 กิโลครึ่งหรือว่า 5,500 เมตรจะเริ่มมีการแปรปรวนลมค้าฝั่งตะวันตกที่เคลื่อนตัวพัดผ่านจากบริเวณทางประเทศเมียนมาจะเริ่มค่อยๆครับเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือแล้วในช่วงของวันพฤหัสบดีที่21ก็คือวันนี้จะเริ่มปกคลุมบริเวณทางภาคกลางตอนบนแล้วนะครับบริเวณทางภาคอีสานตอนบนบริเวณทางภาคตะวันออกก็เริ่มได้รับผลกระทบและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนครับลักษณะเช่นนี้ครับก็จะทำให้มีฟ้าครึ้มเกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปริมาณของฝนจะลดลงนะครับจะลดลงกว่าช่วงวันที่19แล้วก็20ที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ที่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับนี่คือสาเหตุก็คือกระแสของลมบนเริ่มมีการแปรปรวนนั่นเองนะครับจากนั้นกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันพฤหัสบดีที่21นะครับบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เสี่ยงส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาจังหวัดน่านลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและทางเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด17-23องศาเซลเซียสสูงสุด29-37องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว10-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นมาดูบริเวณทางอีสานนะครับตามสเกลสีเลยแน่นอนปริมาณของฝนในวันนี้ลดลงนะครับพื้นที่เสี่ยงส่วนมากนะครับก็แถวบริเวณทางจังหวัดเลยชัยภูมิแล้วก็นครราชสีมานะครับอาจจะมีลูกหลงเกิดขึ้นแถวทางบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานีนะครับเพราะเนื่องจากว่าในวันนี้กระแสของลมบนเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนได้ลึกขึ้นนะครับแล้วก็กระแสของลมบนเนี่ยมาจากฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งเป็นลมค้าที่หอบเอาความชื้นบางส่วนน่ะก็คือลมเย็นนะครับบางส่วนจากบริเวณทางอ่าวเบงกอลพัดผ่านทางเมียนมาเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้มีปริมาณของกลุ่มฝนเนี่ยนะครับจะเข้ามาบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ค่อนข้างลึกแต่โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีท้องฟ้าที่ครึ้มแล้วก็ครึมได้เกือบตลอดทั้งวันมาดูทางภาคกลางกันบ้างนะครับสภาพอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เสี่ยงส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีแถวกาญจนบุรีสุพรรณบุรีแถวราชบุรีแล้วก็ทางโซนกรุงเทพปริมณฑลเช่นนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาลพบุรีแล้วก็สระบุรีครับภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด22-26องศาเซลเซียสสูงสุด30-35องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรบริเวณทางภาคใต้จากภาพท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าปริมาณของฝนทางภาคใต้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนบนสเกลสีที่ให้นะครับก็จะมีปริมาณของฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นจะขยายขอบเขตหรือว่าจะขยายจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นพื้นที่เสี่ยงนะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรละนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่และนครศรีธรรมราชสำหรับในเรื่องของกระแสลมชั้นฐานเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวมรสุมตะวันออกและมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่เหนี่ยวนำพัดนำความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันนะครับกระแสของลมหรือว่ามรสุมเนี่ยจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นของวันพฤหัสบดีที่21มีนาคมเป็นต้นไปสังเกตได้ตามสเกลสีนะครับวันนี้บริเวณทางภาคใต้จะให้ค่าว่าเริ่มเป็นสเกลสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับบ่งบอกว่าปริมาณของ
กระแสลมเนี่ยจะเริ่มอ่อนตัวลงเอาละครับจากนั้นกลับมาดูในเรื่องของความเย็นนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับเราจะทำการเล่นโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือว่าช่วงตี 5นะครับช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันศุกร์ที่22 มีนาคมให้ท่านผู้ชมสังเกตสเกลที่เป็นสีน้ำตาลปริมาณของความเย็นในวันนี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาแทรกซึมหรือว่าปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนได้แล้วนะครับนี่คือสัญญาณของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงแล้วนะครับจากอุณหภูมิหรือว่าสภาพอากาศที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วจากเย็นจะเริ่มไม่เย็นนะครับก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากแอดมินส่งตรงถึงท่านผู้ชมนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางที่จะทำการออกมากรีดยางในช่วงเช้ามืดของวันนี้ก็ต้องเข้ามาเช็คกับแอดมินให้ดีๆนะครับเพราะมีเซอร์ไพรส์ในบางพื้นที่ครับกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะลุ้นหรือว่าพบเจอได้นะครับปริมาณของฝนฟ้าคะนองคือบริเวณทางภาคเหนือและบริเวณทางภาคตะวันออกครับโดยเราจะเริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือนะครับในช่วงเช้ามืดถึงเช้าสามารถมีพื้นที่เสี่ยงได้ฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่เสี่ยงส่วนมากตามจังหวัดนะครับที่ติดกับบริเวณทางประเทศเมียนมาก็คือจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแล้วก็แถวจังหวัดน่านนะครับจากอิทธิพลของกระแสลมบนชั้นยอดเมฆนะครับเป็นลมค้าฝั่งตะวันตกนะครับหากเรามาเช็คในเรื่องของกระแสลมบนเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่านะครับในช่วงตั้งแต่เช้ามืดถึงเช้าของวันนี้กระแสของลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยที่เคลื่อนตัวพาดผ่านทางประเทศเมียนมาจะมีกำลังแรงขึ้นกระแสลมบนจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือนะครับด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงสเกลสีเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวจะเริ่มเป็นสีชมพูและทางตอนบนของทางภาคเหนือเนี่ยจะเริ่มเป็นสีม่วงนะครับโดยวัดค่าได้ในบางพื้นที่เนี่ยถึงประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางพื้นที่อาจจะถึง70หรือว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองครับและนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่บริเวณทางภาคเหนือในช่วงเช้ามืดถึงเช้ากระแสของลมบนนี้จะเป็นตัวแปรของสภาพอากาศบริเวณทางประเทศไทยตอนบนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงประมาณวันที่25จากการอัปเดตตามแบบจำลองก็จะเป็นสาเหตุทำให้มีฝนฟ้าคะนองจะปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องไปอีกหลายวันนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุแล้วก็ปริมาณของฝนทางภาคใต้จะกลับมาเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงแล้วปริมาณของฝนจึงกลับมาบริเวณทางภาคใต้นะครับเอาละครับก็แอดมินอัปเดตให้พอสังเกตก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตใหม่ให้อีกครั้งในคลิปถัดไปนะครับขอคนละ1กำลังใจครับถ้าหากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุดสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับถึงเวลาที่ควรเริ่มต้นใหม่ถึงเวลาที่ควรต้องเปิดใจแล้วเธอก็เข้ามาจีบฉัน